สวัสดีครับจากร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับลูกค้าเดินทางมาจากจังหวัดไหนครับ ละเอียดครับ ร้อยเอ็ดอยู่อำเภอไหนเนาะครับ ตุ้มรัดครับ อำเภอปทุมรัฐเป็นบ่ครับผมมาฮอดกัดถือใจได้เป็นบ่ครับผม ครับ เครื่องโกลเด้นโบนะครับ G 110ครับนะครับตัวนี้11แรงนะครับขอบคุณนะครับพี่ชายจากทางอำเภอปทุมรัฐนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมมาจัดเครื่องยนต์โกลเด้นโบนะครับจากร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานะครับสำหรับพี่น้องนะครับที่กำลังมองหาเครื่องยนต์รถไถนาเดินตามมือหนึ่งมือสองนะครับให้นึกถึงเราร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ยินดีต้อนรับนะครับผมใส่โคกบ่ครับ ทางจากโคกส้มอยู่ วินติดขางเครื่องนะครับตัวนี้เข้าแถมให้พี่นะครับผมก็จะได้ทำการ ผมเตรียมรวมเพื่อ ทดสอบระบบนะครับก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้าครับผม ผมอยู่ทำเพื่อ เริ่มเปิดตั้งนะครับ